This video sponsored by EA Get ready, sex in your hand. It's rap things, party time. Ready or not, here we go. Let's play, let's run. เข้าสู่วันที่ 3 ของบันทึกการผจญภัยใน Gimme Point คลิปนี้ลิสาจะพาคุณผู้ชมไปไขความลับของเสียงปริศนาที่ดังขึ้นจากใต้ผืนดิน พร้อมพบกับดร.ลีผู้เชี่ยวชาญด้านกีตวิทยาที่จะมาช่วยเราไขปริศนาความลับของธรรมชาติและเสียงแห่งโลกใบนี้ เราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดจากการผจญภัยตลอด 3 วันที่ผ่านมา และสุดท้ายห้ามพลาดเลยนะคะกับการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับ The Sims 4 All Time Apparel Kit จากกิจกรรมในเอพิโซดที่ 2 กันด้วยเข้าสู่เช้าวันที่ 3 ของบันทึกการผจญภัยใน Gimme Point ตั้งแต่เริ่มภารกิจตามรอยนักผจญภัยที่หายไปเราก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นทีละนิดว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงมีตัวอักษรโบราณของชาวสุรณีปรากฏอยู่คำว่า Aloha ที่ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่คิดแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราคิดจะถูกต้องเสมอไปนะคะเรายังคงจะต้องดำเนินภารกิจของเราต่อไปเพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดของที่นี่ให้มากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เราก็พักกันอยู่ที่บริเวณป่าด้านบนของ Vanderwood Wilds และลิสาขอแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับอีกท่านที่จะมาร่วมทำภารกิจกับเราจากนี้ดร.ลีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยเราสำรวจระบบนิเวศที่น่าสนใจของที่นี่ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้าน entomology skill ที่จะเกี่ยวข้องกับการจับผีเสื้อและก็แมลงหายากต่างๆและอีกหนึ่งบทบาทสำคัญของดร.ลีเข้ามาที่นี่เพื่อมาบันทึกคอลเลกชันของ Gimme Point ให้สมบูรณ์แบบนั่นเองค่ะซึ่งภารกิจแรกของเราในวันนี้นะคะก็คือเราต้องมุ่งหน้าไปที่ Ranger Station เพื่อหาข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Geyser ค่ะซึ่งที่นี่เองก็มีการเก็บรักษาบันทึกที่สำคัญแล้วก็เก่าแก่เอาไว้เยอะมากข้อมูลที่เราต้องการก็ค่อนข้างจะหายากแต่ก็พอหามาได้เราได้เจอสมุดบันทึกที่อ้างถึงนิทานเก่าแก่ชื่อว่า The Melody of Geyser แต่น่าเสียดายนะคะที่หน้าหนังสือบางส่วนในเรื่องราวของนิทานหายไปลิสาก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องไปถามคุณโทชิเอะนักเล่านิทานชื่อดังของที่นี่นะคะเขาอาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้เมื่อได้พูดคุยกับคุณโทชิเอะแล้วในที่สุดเราก็ได้คำตอบค่ะคุณโทชิเอะยืนยันว่าเขาจำนิทานนี้ได้และให้เบาะแสต่อไปก็คือการไปสำรวจก้อนหินประหลาดที่อยู่ใกล้ๆ Hothead Rock Geyser นั่นเองและเราก็ต้องเดินทางกลับไปที่ Vanderwood Wilds กันอีกรอบผมขอเซ็ตเจ้าสิ่งนี้ก่อนนะมันได้หรือยังเนี่ยและเราก็เพิ่งได้ผีเสื้อ2 สายพันธุ์แรกมานะเจ้านี่มีชื่อว่า Bandit King Shoemaker Butterfly หรือชื่อไทยก็คือผีเสื้อช่างทำรองเท้ากษัตริย์เราสามารถค้นพบผีเสื้อชนิดนี้ได้ทั่วไปและสาเหตุที่มันชื่อว่า Shoemaker ก็มาจากรูปร่างของหัวผีเสื้อที่มีลักษณะคล้ายๆกับพังตีเหล็กในขณะที่มันยังเป็นหนอนอยู่และเมื่อมันโตขึ้นมันยังสามารถบินได้เร็วมากอีกด้วยส่วนเจ้านี่คือ Jellyfish Butterfly ชื่อไทยคือผีเสื้อเยลลี่ระดับความหายากเรียกได้ว่าขั้นแรเลยแม้ว่าผีเสื้อเยลลี่ตัวแรกที่ถูกค้นพบเนี่ยจะได้รับชื่อว่าพีนัทหรือว่าถั่วลิสงซึ่งมาจากนักกีตวิทยาดร.เอแซนด์วิชแต่ชื่อนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอาหารเลยครับมันถูกตั้งชื่อตามปีกที่โปร่งใสของมันซึ่งรูปร่างมันดูละไม้คล้ายคลึงกับวุ้นของแมลงกับแมงกะพรุนนั่นเองแล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งเมื่อผมจับได้สายพันธุ์อื่นๆนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ดร.ลีด้วยนะครับที่นี่ถูกเรียกว่า Hothead Rock Geyser และทันทีที่เรามาถึงที่นี่ก็เกิดเสียงดังและก็สั่นไหวขึ้นราวๆ10 วินาทีได้สิ่งที่เราต้องตามหานะคะก็คือก้อนหินที่มีรอยสลักประหลาดคุณโดชิเอะบอกว่ามันคือจุดที่นักผจญภัยคนก่อนน่ะเคยขีดสัญลักษณ์เอาไว้ค่ะก่อนที่เขาจะหายตัวไปนั่นเอง แ
และถ้าเกิดคุณผู้ชมลองมองดีๆนะคะรอบๆบ่อน้ำพุที่นี่จะเห็นว่ามีควันสีเขียวลอยขึ้นเบาๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งนักวิจัยมักเรียกปฏิกิริยานี้ว่า sulfur stream reaction หรือปฏิกิริยาควันกัมมันถันนั่นเองค่ะซึ่งควันสีเขียวที่เราเห็นนั้นก็จะเป็นไอระเหยของกัมมันถันบวกกับแร่ธาตุที่ละลายในน้ำพุร้อนเมื่อไอน้ำจากใต้ดินที่อุณหภูมิสูงมากๆลอยขึ้นมาปะทะกับอากาศที่เย็นจะเกิดการตกตะกอนของแร่นั่นเองและแร่เหล่านี้ก็จะสะท้อนกับแสงแดดทำให้เกิดหมอกสีเขียวอมทองที่สวยงามเหมือนภาพวาดนี่เองถึงแม้ว่าเจ้าหมอกสีเขียวอมทองสะท้อนแสงจะดูสวยงามเพียงใดแต่ก็อาจจะเป็นอันตรายได้เมื่อสูดดมโดยตรงหรือว่าในปริมาณที่มากเกินไปแม้ว่าควันเหล่านี้จะมีกลิ่นฉุนของกัมมันถันแต่กลับเป็นแหล่งอาหารให้กับแบคทีเรียบางชนิดค่ะที่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า70องศาได้สิ่งมีชีวิตพวกนี้ถูกเรียกว่า thermophile และมันก็คือจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศขนาดเล็กที่ทำให้บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้มีสีเขียวเหลืองส้มสวยงามเหมือนภาพวาดนี่เองค่ะที่เล่ามานี่เรื่องจริงหมดเลยนะเนี่ยแต่ว่าชาวกิบบี้พอยต์ในอดีตเนี่ยเชื่อว่าควันสีเขียวนี้คือลมหายใจของวิญญาณใต้พื้นดินค่ะและเมื่อควันเหล่านี้รวมตัวกันในคืนที่มีเสียงน้ำพุร้อนสั่นสะเทือนจะเกิดเป็นแสงสีครามที่เรียกว่า Melody Mist หรือว่าหมอกแห่งบทเพลงมีข้อมูลจากบันทึกบางส่วนที่เราได้มาจาก Ranger Station นะคะซึ่งในนั้นระบุไว้ว่าWhispers on the wind so near, ancient secrets they hold dear to the point, the place of fear. Energy flows, it starts to rise from the deep where mystery lies. Gibbey Point, oh, Gibbey Point, show your face, show your might, erupting glory in the night, oh, Gibbey Point. ถ้าสิ่งที่คุณโทชิพูดถูกนะคะก้อนหินก้อนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดาและเราจะลองเคาะมันดูค่ะและดร.ลีก็เคยบอกลิซ่าเอาไว้เหมือนกันว่าหินที่มีผลึกคริสตัลฝังอยู่ข้างในเนี่ยจะมีเสียงสะท้อนต่างจากหินทั่วไปเวลาเราเคาะหลังจากที่ดร.ลีมาช่วยเราตรวจสอบในเรื่องของหินนี้นะคะก็ได้ข้อมูลตามนี้ค่ะเขาบอกเราว่าเสียงนี้ไม่ได้เกิดจากผิวหินเพียงอย่างเดียวแน่นอนว่ามันวิ่งผ่านโครงสร้างภายในคล้ายกับว่ามีผลึกบางอย่างซ่อนอยู่ลึกลงไปข้างในอีกและเมื่อแรงดันจากไอน้ำใต้ดินเพิ่มสูงขึ้นผลึกเหล่านี้ก็จะบิดตัวแล้วก็ส่งคลื่นเสียงออกมาซึ่งคลื่นเสียงที่เรารับรู้ได้ในตอนนี้อาจจะเป็นบทเพลงของโลกใต้พื้นบทเพลงที่ผู้คนในอดีตเรียกว่า Melody of Geyser ก็ได้นะคะและบางทีเจ้าสิ่งที่อยู่ภายในนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นผลึกชนิดใหม่ที่ก่อตัวขึ้นจากแรงดันร้อนระดับสูงก็ได้มองไปพื้นที่รอบๆยังเห็นควันเขียวอมทองลอยขึ้นอย่างต่อเนื่องกลิ่นกัมมันถันแรงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยเสียงสะท้อนจากหินก้องกังวานในอากาศอีกครั้งคราวนี้มันมีจังหวะที่ชัดเจนกว่าเดิมราวกับว่ามีใครบางคนกำลังดีดสายเครื่องดนตรีอยู่ใต้ดินอย่างนั้นแหละ
น้ำพุร้อนเริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับแสงสะท้อนระยิบระยับจากหมอกสีเขียว หรือว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่โลกกำลังร้องเพลงให้เราฟังอยู่ก็ได้ 大切なことはそばにあるよ僕らの場所どこにも行かないで大切な人がそば